เป็นพิพิธภัณฑ์นี่ของใช้ต่างที่เป็นของเก่านะครับในนี้นี่ก็อาจจะเป็นประวัตินะครับเป็นประวัติของที่นี่นะครับแต่มาตัวเมื่อกี้นี่ไปเนี่ยอุ้ยมีไฟมีอะไรด้วยบรรยากาศเลยครับบรรยากาศดีเลยนี่จะเป็นบ้านโฮมสเตย์นะครับยอดได้มาดูบรรยากาศแบบนี้
นี่ครับสายลม3นะครับบ้านพักสายลมครับสุดยอดครับโอ้ยน่ามาเที่ยวนี่ครับ